ปิดช่องว่างก้นแก้วว่าจะยาวแล้วก็ฟูที่สุดค่ะชีวิตเธอเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะซื้อเอง เฮ้ยแล้วเธอจะรู้สึก รู้สึกดีใจ ได้เมมได้ โอ้เขินค่ะพี่คือ สวัสดีค่ะ เฟรมค่ะ แอปเปิลค่ะ มิหมูค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Tiny Tiny Tree Garden ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ วันนี้เรามาทำเทอร์เรียม เวิร์กช็อป เวิร์กช็อปใช่หรือว่าเรียกว่าทำสวนขวดนั่นเอง ใช่ เราจะทำอะไรบ้างคะวันนี้ ปฐมพยาบาลนะ ไม่ใช่ เราจะมาแปรงฟันต่างหาก ไม่ใช่ อ๋อเหรอ หมูดีกว่า งั้นเราเรียกคุณครูมาดีกว่านะคะ เพราะว่ารู้สึกจะเริ่มไร้สาระกันไปแล้ว ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูน่ารักมาก แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อขวัญใจนะคะเดี๋ยวจะมาเป็นครูของเวิร์กช็อปเลยนะ ได้ค่ะ ก็จริงๆ เธอยังไม่ได้ยากมากค่ะแค่แบบต้องอาจจะใช้ความใจเย็นนิดนึง โอ้ ซึ่งเฟรมไม่มี เฮ้ย อันนี้มีใครเคยทำมาก่อนไหมคะ ไม่เคยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ ก็ตัวเทอร์เรียมอะค่ะ มันจะเป็นการจำลองระบบนิเวศฟาร์มกลุ่มแดงปีค่ะไว้ในขวดเล็กๆแบบนี้ อืม ซึ่งวิธีการดูแลเขาอะค่ะ ก็แค่ปิดฝาเขาไว้ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็วางไว้ในอากาศที่ถ่ายเทค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกห้องแอร์เนี่ยค่ะก็ได้ ก็อันเนี้ยค่ะดูแลง่ายมากค่ะ แค่มีน้ำอยู่ตรงข้างล่างตรงพื้นชั้นสีเทาตรงนี้นิดเดียวเองใช่ค่ะซึ่งน้ำอันเนี้ยค่ะมันก็จะระเหยเป็นไออยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะวนไปเรื่อยๆเหมือนเป็นการ water cycle เลยค่ะใช่แล้วก็จังหวะน้ำข้างล่างเนี้ยมันจะแห้งค่ะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งเช็คทีนึงก็ได้ค่ะ เขาจะอยู่ตลอดไปไหมคะ ขึ้นอยู่กับวิธีการดูแลแล้วก็จุดที่เขาอยู่ อ๋อ แล้วอย่างต้นไม้ข้างในมันโตขึ้นได้ไหมอะคะ เขาจะเป็นการโตแบบสูงขึ้นค่ะ ประมาณ 1-2 มิลนิดเดียว อุ้ยนิดเดียวงั้นก็เลยไม่ต้องตัดแต่ง จริงๆ ถ้าน้องเอาไว้เป็นปีอะค่ะก็แนะนำว่าคอยตัดแต่งน้องเขาก็ได้เพราะว่า อ๋อ ถ้าน้องเขายาวมากๆอะค่ะเขาก็จะพันรอบขวดแล้วตรงกลางอะค่ะเขาก็จะไม่ได้ออกเส้น อ๋อพวกความชื้นอย่างนี้จะมีเห็ดไหมคะ จริงๆ ถ้ามันไม่ได้มีเชื้อข้างในก็ไม่น่าเกิดขึ้นค่ะ เพราะจริงๆเห็ดเกิดจาก ความรักความเหงา เหตุเกิดจากความเหงาขอโทษ ไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วย ขอโทษทีนะ เพราะว่าพอดีมัน ไม่เหงา ปล่อยให้ความเหงาเป็นเรื่องของเรา ไปค่ะ ไปค่ะ ต่อค่ะ ต่อค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ค่ะ ก็จะมีตัวขีดอันนี้ค่ะจะใช้เหมือนในการแทนมือของเราอะค่ะหยิบจับสิ่งของต่างๆในขวดโหลนะคะก็ต่อมาจะเป็นตัวหนึ่งค่ะอันนี้เราจะใช้ตอนที่ปลูกมอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงมาต่อตอนปลูกมอนอีกทีนะคะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นช้อนค่ะ อันนี้จะเอาไว้ตักวัสดุในถาดขวดโหลสองอันนี้ก็เอาไว้ทำความสะอาดค่ะ แต่ว่าแตกต่างตรงที่ตัวคัตเติ้ลบัตค่ะจะเอาไว้ทำความสะอาดขวดค่ะ แต่ว่าแปรงสีฟันสามารถใช้ทำความสะอาดไปได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นดอกเตอร์กับน้ำค่ะ อันนี้เราเอาไว้รดน้ำต้นไม้นะคะเอาวิธีการใช้เหมือนปกติค่ะ แล้วก็ดูน้ำค่ะทันไหมคะ ท่านค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นวัสดุที่เราจะใช้ค่ะ ในถาดนะคะที่เห็นก็จะมีอยู่ทั้งหมด5อย่างด้วยกันค่ะ ปกติวิธีการทำอะค่ะมันจะแบ่งเป็น3ขั้นตอนต่างๆด้วยกันค่ะ ก็จะมีตัวชั้นหิน ชั้นดิน แล้วก็การลงมอนค่ะ ตัวชั้นหินกับชั้นดินนะคะรวมกัน มันไม่ควรจะเกินเศษ1/3ของขวดค่ะ ซึ่งขวดที่ทำค่ะมันจะค่อนข้างเล็กนิดนึงอาจจะต้องคอยดูว่าแบบหนาเกินไปหรือเปล่า ก็ชั้นแรกที่เราจะทำค่ะจะเป็นต่อไปตัวนี้ อันเนี้ยค่ะเขาจะอยู่ตรงชั้นล่างสุด เขาก็จะเบาๆให้มันจะเป็นรูนตึง เหมือนขนมเลยค่ะ ใช่ค่ะ รสช็อกโกแลต มีน้ำด้วย เดี๋ยวช็อกโกแลตยังผิดใช่ไหม ชั้นต่อมาจะเป็นตัวหินแม่น้ำค่ะ จะเป็นเอาทั้งอันนี้แม่น้ำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่ทำมาใส่อะค่ะเพราะว่าจะเพิ่มสีให้กับชั้นหิน อ๋อเวลาเราไปลำธาร แต่อันนี้มันดูสะอาดมากทำความสะอาดแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะมีการล้างก่อนค่ะ ทั้งตัวหินที่ฝักไปแล้วก็หินแม่น้ำค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ล้างมันจะขุ่นเยอะมาก
แต่อันนี้ก็คือล้างก็ยังพอมีฝุ่นอยู่บ้างนิดหน่อยกันต่อมาจะเป็นตัวสไปรัลนอตค่ะ จะเป็นน้องคนนี้ อันนี้จะเรียกว่าหมูหยองก็ได้ค่ะ เพราะว่าหน้าตาน้องจะคล้ายๆหมูหยองนิดนึง อันนี้เขาจะเป็นมอสที่ตายแล้วค่ะ แต่ว่าเราเอาเขามาชุบน้ำแล้วก็บีบออกมาเวลาจับมันจะมีความชื้นเปียกๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ใช้มือจับก็ได้หรือว่าจะใช้ครีมก็ได้ค่ะมาความสะดวกได้เลย แล้วตอนหยิบออกต้องบีบน้ำไหมคะ ไม่ต้องค่ะบีบได้เลย โอเคค่ะ ก็ชั้นนี้อะค่ะเขาจะช่วยเก็บความชุ่มชื้นไว้ในขวดโหลของเราค่ะแล้วก็กั้นไม่ให้ตัวดินข้างบนนะคะมันไหลไปข้างล่างเพื่อความสะอาดค่ะ แล้วก็ชั้นต่อมาจะเป็นตัวดินตัดเม็ดค่ะ หรือว่าเรียกว่าดินเทอร์เรียมค่ะ ก็ดินอันเนี้ยเราจะใช้ทำเทอร์เรียมโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการแบบพาสเจอร์ไรซ์มาแล้วก็มีสารอาหารพอสำหรับมอสค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวหินค่ะ อันนี้เอาไว้ตกแต่งเป็นหินธรรมชาติทั่วไปค่ะค่ะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะใช้ช้อนนะคะ ค่ะ ตัวมีตัวกับไฟเราจะใช้ได้เลย ได้ค่ะ1/3ก็ ทั้งหมดนี้ให้อยู่ใน1/3ใช่ไหม ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ละชั้นนะคะคนจะเป็นแค่เลเยอร์เดียวแต่ว่าถ้ามันหนาเกินไปอะตัวเองที่เป็นชั้นหินมันก็จะเลื่อนขึ้นไปแล้วมันจะใช่ก็จะแคบลง ต้องอัดแน่นทุกพื้นที่เลยไหมคะ แค่พอปิดช่องว่างก้นแก้วก็พอน่าจะเยอะไปนิดนึง ใจร้อนอ่ะ แค่พอให้เป็นเดียวพื้นที่นิดหน่อย อยากกินเลยอะเหมือนคอนเฟกโอเคค่ะ โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวใช้ช้อนอันเดิมนะคะตักตัวที่แม่น้ำอันนี้ได้เลยค่ะก็วิธีการใส่แนะนำว่าให้ใส่ใกล้ๆชั้นคือใส่ใส่กันเพราะว่าถ้าเราใส่ถุงตัวเนี้ยมันจะกระจายลงกันแล้วมันไม่แบ่งเป็นชั้นๆได้ก็อันนี้ก็ใส่แค่ชั้นเดียวเหมือนกันตอนใส่ก็ระวังนิดนึงแบบอาจจะหนาไปก็อาจจะชื้อออกยากนิดนึงอยากได้สิจะใส่ไม่ของ อันนี้คือมีไว้เพื่อตกแต่งใช่ไหมคะ ใช่ ก็ใส่ให้เขากดตัวหินดูแบบบอกครับ เสร็จแล้วเหรอ ใช่ วิธีการใส่อะค่ะ ก็แนะนำว่าให้ใส่ไล่ฟอร์ดไปก่อนถ้าเป็นอันฟอร์ดตอนใส่อะค่ะมันจะมีความฟูๆนิดนึงแต่ทีเนี้ยพอเราใส่เพื่อที่จะให้มันกั้นระหว่างชั้นดินกับชั้นหินนะคะ ก็ต้องใช้การกดโดยใช้ด้านแรงให้เขาอยู่ตัวเข้าหากันก็ไม่ต้องกดแน่นมากนะคะ ไม่ต้องกระแทกหรือว่ากระเทือนความแรงๆเพราะว่าชั้นเนี้ยถ้ามันหนามากอะค่ะตัวน้ำก็จะขังอยู่ที่ดินแล้วก็ทำให้หมอดเน่าตายได้แนะนำว่าให้กดขอบไปเรื่อยๆจนถึงตรงกลางนะคะปิดตัวหินแม่น้ำให้หมดได้เลยก็ความหนาจะประมาณสักครึ่งหนึ่งของ1 เซนค่ะโอเค ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังยำมอสเข้าไปในขวดเนี่ยเธอก็ไม่ตัดก่อน ส้มต อยากกินเลยแซ่บค่ะเมื่อวานเขาสั่ง ำเรามีสมาธิกันก่อนตอนออกกองอีกเนาะ เฮ้ย นี่ นี่ เพิ่มอีกไหมคะ งั้นให้ช่วยนะคะที่เห็นมันจะมีช่องเนี่ยก็ อ๋อ ใส่ได้เลยปิดหินให้หมด ได้ค่ะ ก็ถ้ามันชิ้นใหญ่ปังฉีกได้นะคะ อ๋อ เขาเป็นมอสที่ตายแล้วค่ะ มอสเขาร้องเพลงอะไรนะคะครับคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเหงาเอ้ยไม่กล้าอย่ามาทำน่ารักถ้าไม่รักจะเจอดีไม่ทัน อย่ามาเบิร์หน้านี้ กับฉันนี่พวกน้องกัน เพลงซีรีส์ป่ะ ใช่ผู้กองเจ้าสนิทถ้าผู้กองยอดรักก็เป็นพี่ติ๊ก โดนเลยนะ อ๋อเขาให้ใช้พี่ให้ใช้แปรงสีฟันหนูใช้มือละ เขาใช้มือได้นี่ มีช่องเนี่ยนิดนึงเนี่ยแต่ตรงนี้ใส่นิดนึงก็ได้ค่ะชิ้นเล็กๆออกมาแล้วก็ถ้ามองจากข้างบนลงที่ไปอะค่ะถ้ามันยังเห็นยืนอยู่พยายามใส่อันเล็กๆปิดใส่ไปเลย รางวัลที่ ใช่ 1 12 ล้าน 6 ตัวตรงๆ2 ใบได้ไหม
ไม่อยู่แล้วงอนเลย12 ล้านยังไม่หมดหนี่ชีวิตที่มีในชีวิตเลยอะ ชีวิตเธอเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะซื้อเอง เฮ้ย ทั้งชีวิตของเธอมันเท่าไหร่ ประเมินค่าไม่ได้ค่ะ อาศัย เขาไม่สนใจเราเลยเขาจะซื้อฉันแล้วนะเธอรู้ไหม หนูขายให้อยู่แล้ว อ้าว อ้าว ได้มิมได้ ไปเลย มิ้มขายเท่าไหร่ ประเมินค่าไม่ได้ไง อ๋อ ก็ยังดีแต่ก็จะขายงงมาก อาจจะ10 บาท 20 บาท ไปเลยนะ ไปเลย ไม่มีฉันแล้วเธอจะรู้สึก รู้สึกดีใจ ได้มิมได้กลับบ้านเองนะวันเนี้ย อ้าวอยากให้มาอยากให้มาเองนะ มาเองนัด4 โมงมาทุ่ม 1 จริงเหรอ ไม่จริงที่ไปจินเจอ่ะ อ๋อ ชีวิตที่ไม่มีแอปเป็นไงชีวิตที่ไม่มีแอป ก็บ้านไกลอ่ะก็ต้องเกาะติดที่แอป ที่ไม่มีแอปเห็นไหม ต้องมีแอปนะ แอปพลิเคชันเรียกรถ ถูกต้อง เข้าได้ แอ นะ ป คะ เขียวแอปเขียว2หรือว่า ถ้าเข้ารายการปุ๊บพูดชื่อเลยนะ ใช่ ถ้าเข้ารายการปุ๊บพูดชื่อเลย ใช่โอ้ยมีหมดเลยนี่ปิดหน้าหนูเลยก็ได้ หนูจำส่วนแหลมได้ เป็น ดี ส นะ ปอตอันใหญ่ๆก็ได้ ใช่ อีกขึ้นสามค่ายเลยก็ได้เนี่ยคุณ ใช่คนละค่ายเห็นปะใครคะไม่มีใครคะ หลังๆหงุดหงิดด้วย โอ้ยใครเนี่ย อย่าเสพสื่อเยอะมากนะคะ ว่าคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องค่ะทำอะไรเนี่ย ก็ว่างอ่ะ เสร็จแล้ว หนูเนี่ยแหละก่อนคนอื่น มันไม่มีอะไร ก็เลยมาหนีบแขนพี่เล่น ทำอะไรต่อคะ ใช่ หิน แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่ดินลงไป ใส่สารอาหาร อันเดิมได้เลยค่ะตักตัวดินนะคะ เข้าไป ใส่ดิน ใส่ดี ใส่สารอาหาร แปลว่าดินมีประโยชน์ ก็ ไหนลองหน่อย มันจะมีตัวซับไครน้ำร้อนโผล่ขึ้นมานี่หนูต้องไม่เป็นไรนะคะ อ๋อ ใช่ อันนี้จะเป็นเค็มๆหน่อยนะ ไม่ได้ต้นไม้หนูไม่ได้อยากกินเค็ม ดินมีประโยชน์ยังไง ดูแลปกป้องทุกคนในไร่แสนหลักได้ค่ะ เป็นสารอาหาร น้องปุ๋ย น้องปุ๋ย มันจะไม่1/3นะคะ คุณครู มันเริ่ม มันจะสูงมากเลยนะ หรือว่าได้อะ อีกนิดนึงก็ได้ค่ะอันนั้นได้แล้วค่ะก็ถ้าได้ความสุขต้องกันก็ลดน้ำได้เลยค่ะไม่กลัวความสุข ถ้าที่บ้านคุณยายจะเรียกว่าหดน้ำอีแม่จะไปหดน้ำอะไรนะรดน้ ไม่อยากไปเชียงใหม่ไปแค่ ำเพิ่ง เชียงใหม่ เพิ่งไปมาอดี อยากไปเซี่ยงไฮ้อ่ะพี่เฟรม ไปไหม ไป ไปช่วงไหน ไม่รู้เลย ยังไงสายการบินเข้าได้นะ เราหยดรอบๆเหรอคะ ไปให้พวก อ๋อ ชุ่มๆเลยใช่ไหมคะ เลยเหรอคะ แค่ข้างบนปอเปียกทั่วกันค่ะ หนูอยากไปเซี่ยงไฮ้ We want to go to เซี่ยงไฮ้ You want to go to เซี่ยงไฮ้ มีข่าวเราโกง ป้าป่ะม่ามา ค่ะ大家好我是我是 Apple ว่าชื่อมิม we are from Four Element we want to go to เซี่ยงไฮ้ฟางโจวอู่ฮั่นไหน Everywhere in เชียงตุง ชิงเต่าสงชิง around the world อันนี้หนูจะทำเป็นป่าอเมซอนเพราะหนูอยากไปป่าอเมซอน โอเค ได้ไหมคะ หนูอันจะเล็กหน่อย เสร็จแล้ว ก็ความสูงอะค่ะอาจจะประมาณสักครึ่งหนึ่งของขวดหรือว่าไม่เกิน2/3ของขวดนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าดินมันสูงมากอะค่ะตัวมอสเขาก็จะชุดกับง่ายๆพื้นที่มันก็จะไม่แคบขึ้นนะคะก็ก่อนที่จะไปเทดินค่ะเดี๋ยวให้สังเกตที่ขวดก่อนมันจะมีเส้นรอยต่ออยู่2 เส้นลองจับดูก็ได้ อ๋อ นี่ ใช่ค่ะ ก็เส้นอันเนี้ยเดี๋ยวให้มาไว้แล้วก็เขาว่ามันอยู่ประมาณตำแหน่งตรงไหนแล้วก็เลือกเทดินไปด้านใดด้านหนึ่ง หาไม่เจอเลย ไหนดิ
นี่ไง ของหนูไม่มี นี่สองฝั่งนี้มี ด้านลงเนี้ย เนี่ย แล้วก็สาดเข้าไป ใช่ค่ะเส้นมันควรจะอยู่ข้างๆแบบเนี้ยค่ะเพราะเนื้อดีควรจะเป็น ฝั่งใดฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เส้นอยู่นี่ แนะนำว่าวางตรงๆได้ อ๋อตรงๆได้เลย น่าจะถูกแล้วค่ะ จริงๆคนที่ไม่ต้องทำสูงมากก็ได้ค่ะประมาณครึ่งหนึ่งของได้ เขาบอกว่าคนเป็นตาเนี่ยชาติที่แล้ว เป็นลูกผู้ดี อุ้ย ตอนตายเขาก็เลยแต้มเอาไว้ อุ้ยแอมมีกลางหลังใหญ่ๆเลย มิมไม่มีอะดิ มีตะก้น จริงวะเนี่ยนี่คือดงผู้ดี สอง เหรอ คนนี้ มันคือ ดงผู้ดี มัน เราแบบดงผู้ดี เอวลงไปมีหนึ่งจุดเล็ก อืมแล้ววันนี้พบกับรายการ ดงผู้ดีหรืออันนี้เอาออนนะ โอเคค่ะ แล้วก็ ๆ มีปะคะ ไม่ต้อง ไม่มี อ๋อ แล้วก็อย่าเอาดับเบิลแล้วก็ลดน้ำได้เลยค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่หินเข้าไปนะคะ ก็ถ้าเป็นไซส์เล็กเนี่ยแนะนำว่าเป็นหินในขวดแก้วไม้อะนะปกติ อ๋อ เป็นหินก้อนเล็ก ใส่กี่ก้อนก็ได้ ๆได้ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะจำนวนมีที่ใส่ลงไปอะค่ะพื้นที่ที่เราจะลงน้อยมันจะเป็นแค่พื้นที่สีดำเท่านั้นค่ะก็ถ้าลงหินไปเยอะ พื้นที่ที่ลงมาก็จะเหลือน้อยลงค่ะ อ๋อ เวลาใส่ก็กดลงไปแน่นๆได้เลยค่ะส่วนหนึ่งมันจะต้องจมอยู่ลงในดินนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะโดนวัดบังนิดนึง โอเค ขอโทษค่ะ ลองดูน้ำหนักให้มันแตกไหมคะ อาจจะเอาดินนิดนึงได้ค่ะได้ค่ะ ชวนนะบอก ลูกค้าปะประทานตรงไหนคะตรงไม่บอก อ้าวทำไมเป็นคนอย่างนี้ ตรงนี้เราใกล้ๆได้ค่ะจะเป็นการลงมอนแล้วค่ะ เย้แล้วทาล่ะคะ เอาละยากเลยค่ะพี่ อยากรู้ว่า มอนนี่ร้องเพลงได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย มาละ เริ่มละ มาละต้องปักลงไปแรงไหมคะ เดี๋ยวก่อนเราจะลงปูเลยเรามาทำความรู้จักมอสกันก่อนนะคะ ใช่ค่ะ ก็มอสที่ได้ไปค่ะ มันจะมีอยู่3อย่างด้วยกัน ก็จะมีอยู่2ลักษณะ ยาวที่สุดค่ะจะเป็นน้องเป็นนี่ ปักยาว อันนี้ที่กับพ่อแต่ยาวแล้วก็ฟูที่สุดค่ะ จะเรียกว่ามอสหางกระรอกค่ะ ของหนูเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะจะเป็นแบบก็ต่อมาจะสั้นลงมานิดนึง เหมือนหาง ควาก ม ระร เล็ อก กลงมาหน่อย อันนี้จะเป็นมอสตัวนอนนะคะ ตัวหนอน 2ตัวนี้จะเป็นมอสยาวนะคะ แล้วก็มอสสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นมอสสนามค่ะ จะเป็นมอสสั้น เหมือนย่าเลยค่ะ ตอนเด็กๆชอบไปขุดมอสอย่างเงี้ย อ๋อตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม ใช่เหมือนมันเป็นร่องของแบบอิฐตัวหนอนอะแล้วก็ชอบไปหูบแล้วก็มาวางแต่มันก็ตาย เดี๋ยวเรามารู้จักส่วนของเขาก่อนนะคะ ก็จริงๆอะค่ะมอสมันจะมีอยู่3ส่วนหลักๆด้วยกันค่ะ สีเขียวที่เห็นมองเนี้ยค่ะ อันเนี้ยจะเป็นใบของเขานะคะ แล้วก็ต่อมาที่เป็นสีน้ำตาลออกหรือว่าซีดๆแบบเนี้ยค่ะ จริงๆ อันนี้คือลำต้นค่ะ ไม่ใช่รากรากจริงๆของเขาจะอยู่ปลายสุดตรงนี้เลยนิดเดียวลักษณะก็เหมือนกันค่ะ รากเขาจะอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็วิธีการลงปลูกถ้าเป็นมอสยาวให้ร่วงใบเขาก่อนค่ะนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่ร่วงอะค่ะตอนลงปลูกมันจะปลูกลำบากนิดนึงค่ะต้องร่วงประมาณนี้แล้วก็หันครีมตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ วิธีการใส่อีกนึงเดี๋ยว ให้ลูกค้าใช้ก้านคัตเติ้ลบัตก็ได้ค่ะ แล้วก็ลงปุ๋ยไปให้รากเขาแตะหน้าดินเท่านั้นนะคะ
ไม่ต้องกดน้ำหนักใช่ไหมคะ ไม่ต้องค่ะ ขอแค่ให้ลากกระชิ้นกับหน้านี้ก็พอแล้วก็ไม่วางซอสทับหัวด้วยกันค่ะหรือว่าวางบนหินนะคะ ถ้ามันใหญ่ไปแบ่งได้ค่ะ ตัวน็อตยาวก็แนะนำว่าให้รวบใบ แล้วก็แบ่งออกมา อ๋อ ใช่ ก็เวลาแบ่งเขาเป็นกลุ่มๆนะคะ ไม่ฉีกเขาเป็นเส้นๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอยู่ไม่ได้ ค่ะ ส่วนน็อตสนามจะแบ่งง่ายสุดค่ะ ก็แบ่งจากบนลงล่างค่ะ แล้วก็แปะบนดินได้เลยก็อาจจะ เขาต้องอึดอัดแน่เลย ได้จริงๆนะว่าแค่วางเรียงกันเฉยๆค่ะ ไม่ควรยัดเขาแบบเข้าซอกเล็กๆแคบๆเนี่ยแล้วก็ระวังเรื่องตอนปิดฝานะคะลองดูว่าน้อยเขาชนฝาเยอะขนาดเองนะคะ ลากบางส่วนเกยอยู่บนหินได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น มันต้องเอาก้อนหินออก เสียงของสัตว์นี้ มันมีเสียงด้วยเหรอ เราทำอยู่จินตนาการเฮ้ย ไม่ใช่ อะไร อันนั้นตัวอะไรคะตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ย อ๋อเหมือน ช่วยโคสับหน้าหน่อย เดี๋ยวเอาตัวขึ้น ตัวมิมเฮ้ยเหมือนเลย วะ แล้วหนูเป็นตัวอะไร เอาขึ้นมาที่หน้าด้วยสิ อยู่ไหนอะอ้าวแอบซ่อน พุงแตกด้วยนี่ อุ้ย ไดโนเสาร์ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนี้เขามีจุ๊บสัตว์ต่างๆ จุ๊บกระต่าย อะไรอ่ะ หนูปักลงไป ไม่ได้เอาคืน ได้เลยใช่ไหม ก็คือบนน็อตได้เลยนะคะเอาหินตั้งแต่ ไม่ท อ่ะจุ๊บไก่ให้ดูดิจุ๊บไก่ ต้องเป็นสัตว์น้ำ ใช่จุ๊บจุ๊บกระต่ายแล้วจุ๊บ กระต่าย เอาวันอีกรอบ3 2 จุ๊บกระต่ายอ๋อ โอ้เขินค่ะไม่ดี 1แล้วของเดียว ฮะ ำไม่ทันอีก แอบจุ๊บม้าจุ๊บ เมื่อวานคืออันล่าสุดคือพิงวินน้องมี จุ๊บแมว เห็นพุ่มท เออ เสร็จแล้ว ชื่อว่าอะไรคะ โรลลี่แลบบิด โรลลี่แรบบิทแอปชื่อม้าน้อยผจญภัย เฮ้ย กลับมาก่อน มา มาเร็ว นะ ตั้งชื่อว่าอะไรนะ ยูสุ ชื่อยูสุเลยเหรอ ชื่อยูสุเลย ำตอน ยูสุมาเที่ยวในป่าอเมซอน ตั้งชื่อว่าอะไร ม้าน้อยผจญภัย ดูผจญภัยปะ ดูมาจนไทย ใครสนใจอยากมาทำนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ Tiny Tea Garden สุขุมวิท54 ค่ะ อยากบอกว่าเมนูช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อร่อย มาก แล้วก็ ข้าวไข่ข้น มันกุ้งแม่น้ำอร่อยมาก ใช่ แล้วก็อย่างตัวเทอร์ราเรียมเนี่ยนะคะ ก็มีหลายไซส์หลายขนาด แล้วก็โหลเนี่ยมีหลายรูปทรงมากๆเลยนะคะ ตัวการ์ตูนเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากเลย มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ก็จริงๆเอาเป็นทำเป็นของขวัญก็ได้นะนี่ของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบเราทำกิจกรรมน่ารักแบบนี้หรืออยากให้เราไปทำกิจกรรมที่ไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ก่อนอื่นก็ก่อนจะไปก็ขอฝากช่องทางติดตามพวกเราก่อนนะคะ mimu.p ค่ะ แล้วก็ตอกตอกนะคะวาตาชิวามิมุค่ะ ค่ะของแอปก็ Apple Lapis นะคะ แล้วก็ใน X ก็จะเป็น Apple Lapis ค่ะ ของเฟรมก็จะเป็นเฟรมทุกช่องทางนะคะ ส่วนใน X ก็จะเป็น is your girl เฟรมค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราทางช่องทาง North Star Entertainment ค่ะ ใช่